ผมเร็วมากเลยนะเหมือนรถโควิดมาแล้วเห็นยางนี่นั่งอยู่เฮ้ยรถยังแจกวิ่งเร็วนะวะแล้วผู้ใหญ่จางก็ตามไปแล้วไปแล้วมาก่อนแล้วมาแล้วมาได้แล้วไล่อยู่ไปซอยก็ได้ไปดูมารถไหนได้ไหมฮะมารถไหนครับเฮ้ยผมมาไกลว่ะลงมาเฮ้ยลูกขายดูรถหน่อยดิ